ไปเที่ยวเดดซีครับพากันไปเที่ยวเดดซี
ทำพวกน้าต้องไปแลนตามทางครับ
อ๋อมันก็มีรถแล่นอยู่บัดนี่ เขาจะเอาลอกเพิ่นมาเขาขุดดินอยู่ย่างเข้าไปดิย่างเข้าไปเขาก็ลงไปหาดนู่นเลยเนาะโดดตามหมดเลยโดดตามหมดเลยเขาจะเอาลอกอะไรเขาจะเอาแต่งทางนี่ชื่อแม่เกี่ยวได้เขาจะเอาเฮ็ดทางนี่บ่เกี่ยวกับเดซี่เด้เนี่ยโอ้ยเห็นว่าผมก็มาอยู่วัง30 ปีก่อนนี่ เข้ามาเขาเคยถูกตำรวจไล่ บ่ ได้ครับ ไรจังได๋พาสปอร์ตนี่เด้อ บ่ดี ลอง เกี่ยวหยัง จะลองเพลงจะลองเพลงได้บ่เนี่ย ร้องเพลงจ้ะร้องเพลงกันชาติอิสราเอลบ่ จะลองเพลงซาอิสราเอลได้ บ บ่ อกว่าบ่ให้เขาไปวางที่แบบ อันนี้เขาเข้าไปได้บ่นี่อันนี้ไปบ่มีบ่ไป ห้ามรถเขาเกิดก่อสร้าง หามรถเข้าแม้แต่ว่าเฮายางได้ ถ้าผมบ่ได้บ่ น้องไปแปะ เดี๋ยวกินเบียร์ไปกัน ถือไปนั่งเหรอตัว โอ้ไปแล้วบ่เด้อนี่ เอ้า ไปตัวที่ทามันทอนบ่มันนี่จักเจ้ามาเอาอันกู้ชีวิตเจ้าแม่จะมาเอากู้ชีวิตเจ้าแม่ เอออันย่างมาสูบไปเลยตัว เอาบรรยากาศที่นี่กูเอาอยู่ แต่ภาษามึงดูไปเล่นหมองใดล่ะเหรอรถกระจกมันอยู่ ไว้รถละ อ๋อน้ำไหลมาแตะใสสันนี่เบิดโมชาบนนี่น้ำไหลมานี่มาว่าเอารถจอดเป็นนี่แล้วเอาท่านมองโคซ่องมันโซ่ข้องทางย่างเข้าไปอยู่แถวนี้ตัวแล้วก็จอดพุ่นบ่ ฮะ นี่ล่ะลงมาเรียนมาหือล่ะ โอ้ไม่อยาก ใส่นี่นะ ติ่มรองเท้ารอบบาทนี่ เรือแล้ว รองเท้าเบียร์ เรือเรือเป็น โอ้ตะก้อมองนี่ก็เป็นเดซี่บ่ เรือด้วยเนี่ย อ๋อตะก้อจะขอมาเล่นมองนี่สิ ไม่ได้ยางใส่เลยเวลาถ้าทำเขามาอะไรก่อนอาหารเขามาอะไรเขาเห็นเลยทางนี้ก่อนหัวแล้วแบบ ตาผมเลยซื้อกระบัวซื้อเราก็เติมเงินได้ก็ได้เลย แน่นบ่ล่ะมันเขียด ก่อน หืม มันมีทางออกหมดทีนี่ จังหวะเด้อคิดเกือบตะนายเลยป่ะอ๋อนี่เด็กเกลือเต็มอยู่นี่มันหิมะได้นี่เกลือได้นี่ฮะสูบ เรือเกลือ ฝากโทรศัพท์ไปบ่เป็นเมียดอกแม่พยายามได้กระซับไปเดี๋ยวกระปุกเนาะจงพาเขาย่างเขาเดี๋ยวได้เจ้าแต่สูบยา เกลือเกลือครับ ให้เราเบิ่งเดี๋ยว เรือเรือ เกลือข้างมันขี้เกลือแล้ว เรือที่ว่ามันเป็น อิหยังเอาก่อนหนูขอมามัน เอาหนึ่งคน ยังไฟแทรกบ่ ฟ้าวันนี้จะมาเดี๋ยวหอนเนาะ แม่จะฟันเนี่ย เราเห็ดอันนี้ใช้ต้นไม้เดี๋ยวดึงไว้เอาไฟไปเดี๋ยวใส่กระเป๋าเสีย กำลังสิลงไปเดซี่ครับมันกำลังขุดกำลังก่อสร้างอยู่
เป็นตะเล่นบ่บุ่ล่ะ ก็ขุดน้ำมันจะบ่คุ้นบ่วะเฮ้ย เจ้าซิมมึงน้ำไปยังยิง ว้ายพี่ซิมยังไงเข้มปานนี้เข้มจนขมเลยมันก็สิเข้มจนขมเล เจ้าย ไปซื้อเกลือไหมเจ้าทักน้ำไปใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้หยอดนั่นแหละ เกลือจิ้มเกลือบ่ น้อยเดี๋ยวกินเกลือ นี่ดีกว่านี้คำพาบอกว่าจะบ่ได้อ้อมคาราวานว่าซั่นข้ามคลองหลงมานี่เลยว่าซั่น ใส่ยูเซ่ใส่เอาบ้านเขาอยู่แถวปากกาดีกว่าว้าวผมไม่จำว่าไปนั่งหาตัวหาทหารครับผม ตัวมูอยู่หามมันคำเราหามก็สุดยอดเดี๋ยวมือโดนข้าวหนึ่งข้าดอก ก็ล่ะโดไปเองเลยสิลงแดงเลยลงแดงเหรอ โอ้ยเป็นตะเล่นบ่ล่ะนี่นะมันมีหม่องลงตัวนี้มันคุ้นแหม พี่น้องเป็นยังฮะ เป็นตะลมบ่นี่น่ะดินนี่ดินเป็นตะลมแท้โอ้ยผาดแล้วกูดินมันขี้แข็งเถอะวะโอ้ยเดี๋ยวแต่มาเบิ่งประจักษ์กูบันนี่คือคุณแท้ ครับเพราะว่ามันจมอี ไม่ตัวไม่ดีอะเนาะมันก็เข้มกันนี่นี่นะผมนี่แต่เกลือน้ำเด็ดสิ ก็เรียกอะไรแบบนั้น โอ้ยมีแต่เกลือ มันก็เกือบปุ่น มีแต่ลงเลยบ่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ อยากอายเขาเว้ยมีแต่มันตะโค้เว้ยโอ้พุ่นน่ะปลาคอพุ่นปลาคอเบิ่น ปลาคอที่แสง ปลาคอได้เรื่องนั้นน่ะมันเกยขึ้นมัน โอ้มีหอดปลาคอติ อืม อุ้ยตายเที่ยวทะเล โอ้ยน้ำคือคุณเถอะวะน้ำนะ เป็นตะเล่น อ๋อนี่เป็นเลนใช้ป่ะเนี่ย จังว่า ที่มองเรียนก็เห็นเขาจัดการจริง อืม อ๋อก็เล่นนี่เหรอนี่เกี่ยวอย่างเขาจะเห็นงานแหมเขาเล่นมาเล่นน้ำแหม น้องมึงตัวมันร้อยหลีป่ะ เดี๋ยวมันร่องมึงด้วยมันลอยดีป่ะ มันร้อยหลีเดี๋ยวน้องมึงเข้มเนาะ ร่องมึงได้เห็นบ่นี่ยายเห็นบ่ยาย ๆทางกันกันหมดแล้ว อยู่เสร็จแล้วยายอยู่เสร็จ อ๋อสิถือให้ ต้องแก้เสียป่ะ อ๋อแก้ตัวละ มันสิลอยป่ะนั่นไง ร้อยตัวละโหตามมันก็ร้อยแล้วเหรอ เขาจะไล่สวนลูกที่กระต๊อกป่ะเลย ลงข่อยไทยลงไปยูทูบ วายไปอ่านวิดีโอด้วย ลองเบิ่ง ลองมึงได้มัน ชมดีๆบ่ดิ เมานี่มันจะตายน้ำบ่นะ โอ้ยบ่จมดอก หลายคนลงมาช่วยกันที่เรา จมบ่ จมบ่จมอีหลีไล่ลงเลยวะ โอ้ลอย โอ้ ลอยคือเนี่ย ร้อยคือเอื้องดิ ว่ามันเอื้อง เอามาเขียนกันเขียนเลยเพราะฉะนั้น บ่จมอีหลีไล่คือเนี่ย แม่นบ่แสบปะแสบปะแสบตาปะร้อยลองเลยป่ะนี่ อันนี้แม่เห็นบ่ครับนั่นพุ่นน่ะเพิ่นร้อยบ่ครับมันร้อยยังไงก็บ่จมครับ มุดลงฮอดข้างล่างบ่ดำลงได้บ่ดำลงได้บ่ดำบ่ได้แม่นบ่ เป็นไงเพราะว่าลอยวงลงคืออยู่ไหม ลองดำลงมึงดูดำลงได้บ่มุดน้ำลงมึงดูมุดบ่ได้ซ้ำแล้วมันโป้เนาะคือว่ามันเป็นน้ำมันก็บ่ได้เป็นน้ำมันเด้ แคบ
บตาบ่ไอ้แสบตาบ่บ่ถ่ายรูปเออ อันเอาของแอนก็ได้ใช่ลองมึงกันนะเดี๋ยวมาทั้งที่ก็ได้ เดซี่ครับเดซี่ครั มันร้อยอีหลีบ่ถือโทรศัพท์ไปนะเขาจะจักลงบ่นี่ เอาเองเด้ บ่ลงกับ ร้อย พูดถึงบนเนาะ พี่ให้ได้สั่น ระวังมันดำดิ เจ้าว่าเอาค้างขึ้นแล้วนึงมุดดูจังมุดดูมันกินแห้งหมดมุดดูขาเลยแม่นดีว่ะไม่ได้ยินแต่เขาว่าบ่จบสมคำล้ำเลืออะไรกันเลยมุนยุ่งจะบอกบ่จบอยู่เนี่ยมันโอ้โหอยากทะเลบ้านมุดดูว้าเสียบตาตึ้งเสียบตาเก็บเขาลงเขาโดดได้แล้วอ้าวเลยโอ้เสียบตาเดียนปากก็เจ็บปากแง้มได้ก็เจ็บบ่เศร้ามุดบ่ลงแล้วมันเป็นคนนี้ตาสั่นได้ก็บ่ลงบ่ได้เอาต้องมันติดแบบว่าขาเสียได้ตัวความเนี่ยขาเสียได้ตัวว่าเสียลูกนะได้ลูกอยู่ทางหน้าเขาถึงขาเสียโอ้ยมันสิบ่มันเรื่องเท่านี้ว่ามันเรื่องโอ้ยลอยมาถ้าเล่นจะบอกตื่นจนกระโดดไอ้จ้า มันเล่นด้วยดำขาวคือว่าเปลี่ยนมันไม่จุ่มมันจุ่มมันดำมันเล่นด้วยดำขาวมันก็ไล่ว่าจะไล่ว่าแล้วไปที่คน